วันดีน้องวันดีชื่อโรงเรียนอะไรครับบ้านก็จัดสรรบ้านก็จัดสรรครับอันนู้นเป็นห้องเรียนสาขาเรือนแพแล้วคนที่ดูแลรับผิดชอบชื่ออะไรอาจารย์อะไรอาจารย์สามารถสุขครับเด็กนักเรียนเท่าไหร่ที่ห้องเรียน7 คนครับ7 คนใช่ไหม7 คนก็7 ชั้นเนาะเราอำนวยความสะดวกให้ชาวแพเนาะซึ่งเขาไม่สามารถจะพาลูกหลานขึ้นมาเรียนบนนี้ได้ถ้าพูดถึงมันคุ้มค่าทางเชิงพาณิชย์ทางธุรกิจไม่ให้คุ้มแต่คุ้มค่าในด้านการลงทุนสร้างคนอันนี้คุ้มค่าแน่นอนอันนี้ในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรครูภาคเหนือและเป็นบอร์ดของครูสภาด้วยท่านบอกว่าที่นี่น่าสนใจมาดูรูปแบบในการจัดการศึกษาบนน้ำสนับสนุนโดยครูสภาสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการสกสค.ก็วันนี้ครูสร้างคนพาท่านผู้ชมมาไกลจากอีสานลงไปใต้แล้วก็ย้ายมาที่เหนือเพื่อติดตามงานของเครือข่ายเป็นคำขอร้องแกมบังคับที่ต้องมาบอกว่าพี่ช่วยต้องมาครับบอกครับรับปากแล้วแต่ว่าเย็นนี้ก็จะได้พูดคุยกันแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เราเดินทางมาวันนี้ได้รับแจ้งจากเครือข่ายผู้นำว่ามันมีห้องเรียนสาขาที่เป็นแพไว้เพื่อให้เด็กในลำน้ำคือเป็นแม่น้ำแม่ปิงเนี่ยได้มีที่เรียนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตและการจัดการศึกษาของลุ่มน้ำลุงส่งมาเลยผมขอช่วยกันครับลุงหนักนะครับเดี๋ยวช่วยกันยกยิงดำในการขับเคลื่อนต้องเดินขึ้นไปก่อนคนลงแล้วต้องขึ้นช้าสวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีครับครูครูเสียงอัดอะไรสื่อสารครูทำกับข้าวเหรอสวัสดีน้องโอ้โหโอ้เป็นทั้งครอบครัวหัวป่าด้วยเด็กกินข้าวยังเนาะปกติเด็กเขาจะกินข้าวกี่โมงสวัสดีครับผมน้องสามารถสุทัศน์เป็นคุณครูที่ประจำอยู่ที่นี่ครับทำกับข้าวก่อนไปเราก็ไปเตรียมอาหารของเราได้ใช้ไป4 คนไปไหนต้นแล้วก็อันนี้ชื่ออะไรครับไมมอนแอมแล้วก็บาสโรงเรียนเรียบร้อยสะอาดสะอ้านไหนโต๊ะใครบ้างนี่โต๊ะใครอันนี้โต๊ะผมโต๊ะโฟมนี่แสดงว่าต้องหัวหน้าแน่ตอนนี้บาสอันนี้ใครครับนมตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วอนุบาล2ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันโอเคไหมครับห้องเรียนที่เด็ก
นักเรียนลูกชาวประมงเนี่ยจะมาพักนอนค้างแรมที่นี่เลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เช้าวันจันทร์มาส่งแล้วก็เย็นวันศุกร์มารับ การเรียนการสอนเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์ในการสอนเด็กที่นี่รับประสบการณ์จากผมแค่คนเดียว นักเรียนที่อื่นเนี่ยรับประสบการณ์จากครูหลายท่านหลายคนที่นี่มีเด็กทุกระดับชั้นครับผมตั้งแต่อนุบาล1 ถึงป .6 ครับบ้านของเด็กใช่ไหมฮะครับที่อยู่ตามเส้นทางที่เรามาเนี่ยใช่ครับประมาณกี่ครอบครัวในลุ่มน้ำปิงมีชาวแพอยู่ประมาณ50 ครัวเรือน50 ครัวเรือนครูพอจะมองออกไหมครับว่าชาวบ้านปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีห้องเรียนที่นี่เนี่ยเขาจะส่งลูกหลานเข้าไปเรียนยังไงสำหรับคนที่มีญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเอาลูกตัวเองไปฝากไว้กับญาติพี่น้องที่มีบ้านอยู่ในตำบลก้อแต่ส่วนเด็กที่ไม่มีบ้านอยู่บนบกเลยก็อยู่ที่แพไม่ได้เรียนหนังสือเราอยู่ที่นี่มาเกือบจะ10 ปีแล้วเนี่ยครูคิดอะไรครูหวังอยากอะไรให้กับเด็กๆเรานี้อยากจะเห็นต้นกล้าที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นเด็กที่เรียนแพที่นี่ได้รับการศึกษาสูงสุดแล้วก็กลับมาพัฒนาที่ชุมชนนี้บ้านตรงนี้บ้านอยู่ตรงไหนลูกเดี๋ยวบ้านพาแป้งไปเยี่ยมบ้านนะลูกนะดูครับแต่ว่าบ้านเขาแนะนำได้หมดนะได้หมดที่ห้องเรียนที่โรงเรียนเราเนี่ยนะได้หมดโอเคนะน้องบ้านนะต้องรักษาการแทนครูนะลูกนะเที่ยวเมืองสักครั้งไหมลูกไปบ่อยไหมคุณแม่ครูมาศเขาพาแต่แล้วก็พี่ชายคนกลางไอ้ครูมาศเขาก็เอาส่งไปเรียนบ้านหุ่งน้องบ้านนี่จะเป็นต้นแทนเลยแทนครูมาศเลย เวลาครูมาศไม่อยู่เขาก็เนี่ยผอ.นี่ผอ.ใหญ่เนี่ยครูมาศเขาอยู่นี่ได้นานเพราะอะไรเพราะอยู่ที่นี่มีแต่คนรักครูมาศมาคุณครูพร้อมแล้วลูกบ้านวันนี้เด็กกลับบ้านครับวันนี้เดี๋ยวไปเก็บผักบุ้งนะพี่เก็บผักบุ้งโปรแกรมอาหารเย็นวันนี้ก็ขาหมูถั่วลิสงครับซึ่งเป็นอาหารเมนคอร์สบอกอะไรนิดนึงคือโปรแกรมวันนี้ที่เราลงมาเนี่ยห้องเรียนเรือนแพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราตามมาเจาะเพื่อที่จะนำให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพี่มาในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรวิชาชีพครูเก่าแก่ครับซึ่งมาพบกับบรรดาน้องผู้นำครูรุ่นใหม่ของจังหวัดลำพูนครับซึ่งท่านวินัยก็ปรารถนาอยากจะให้มาพูดเล่าอะไรต่างๆให้ฟังความต่อเนื่องการพัฒนาแนวทางแห่งการพัฒนาผู้นำองค์กรวิชาชีพเนี่ยครับเพราะนั้นวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้2 วันก็ถือโอกาสพาน้องปอมาซึ่งเป็นนักศึกษานี่นักศึกษาปริญญาเอกกับอยู่กับเราหลายตอนแล้วนะสงสัยจะไม่จบแล้วอย่างเงี้ยจบไหมจบไหมลูกเขียนเสร็จแล้วค่ะรอสอบเดี๋ยวเย็นเนี้ยเมื่อกี้ก็ช่วยคุณลุงทำกับข้าวแล้วนะช่วยแล้วนะช่วยแล้วทีนี้ก็เหลือเก็บผักบุ้งมากับทีมรายการครูสร้างคนสร้างโลกเนี่ยหนูต้องปรับตัวหนูต้องเป็นทุกอย่างทำกับข้าวเป็นหาอาหารเป็นปลาปูกุ้งหอยต้องหาเป็นนั่นแหละไปด้วยเหรอพ่อแม่เขาว่าคุณครูแต่งตัวให้ลูกยังไงเชื่อไหมครับ
ก่อนที่ลุงจะตกน้ ตัวเล็กไปไหน ตัวเล็กตัวเล็กมานั่งที่วะอ๋อ เดี๋ยวไปส่งบ้านใครก่อนลูก ไปส่งบ้านใครก่อนอย่างนี้เหรอ บ้านนี้คึกคักหน่อย มีหลายคน อยู่กันหลายคน วันนี้มีกับข้าวอะไรให้ลูกกิน ทอดทอดเนื้อหมูเว้ย มีทอดเนื้อหมูเว้ยยังไปหมดอ่ะ ำน้องจะตกลูก ระวังเหมือนกาแฟท่อง โอ้ เที่ยว โห แม่ อ้าว สวัสดี ขอบคุณครับก่อนเร็ว สวัสดี ขอบ ค คุณค รั รั บบ ก่อน อ้าวบายบาย นี่ ดูหน้ากันหน่อย แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะ สนับสนุนโดยครูสภาสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการสกสค แมวขโมยละลายในปากเลยนะนี่แหละที่ทำให้รายการครูตั้งหมดมันดังแล้วเลยในเวทีผู้นำวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมพรุ่งนี้ แล้วก็วันมะรืนใช่ไหมฮะก่อนที่จะมีการอบรมสัมมนากันพูดคุยกันในบรรดาผู้นำครูรุ่นใหม่ของภาคเหนือ มาชุมนุมกันที่อำเภอจังหวัดลำพูนอำเภอลี บิ๊กทั้งนั้นเลย บิ๊กทั้งนั้นครับตอนนี้ก็อยากให้ท่านผู้นำได้แนะนำตัวทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมทวชชัย นนทชัยนะครับ ผมอารีวงศ์มนศักดิ์ประจวบมณีจันทร์สุขจากโรงเรียนบ้านทากู กำพลวงศ์บุญมาครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบวกครับ ผมวินัยแบสุภาครับ ผมนิวัฒน์เพ็ญพนศักดิ์ครับ ครับสวัสดีครับผมนิวัฒน์จรุงจิตครับ ครับผมอภิชัยใจสุยะครับครับผมสุเทพเทพผู้ทอง สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์กาศสมบูรณ์ ครับผมนายสวิทย์ทุนอินนะครับ วันนี้อาจารย์วินัยแบนสุภาก็คือพาเรามาที่นี่มาที่โรงเรียนที่เป็นเรือนแพแล้วก็มาเห็นกระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ที่สำคัญประวัติและความเป็นมาของที่นี่ คนบุกเบิกก็นั่งอยู่ที่นี่ด้วยวันนี้ อาจารย์วินัยแบนสุภา ที่ก็จัดสรรเนี่ยตำบลก็จัดสรรเนี่ยมีจำนวนเด็กนักเรียนที่อยู่บนเรือนแพเนี่ยมากตัวนั้นมีถึง30 กว่าคนก็เลยที่สปอ.ก็เลยคิดว่าเราน่าจะตั้งโรงเรียนเรือนแพนะก็นำทีมกันมาโดยใช้เรือหางยาวล่อนไปถึงทุกหมู่บ้านทุกเรือนแพท่านมีเด็กไหมท่านมีเด็กไหมแล้วเราจะตั้งเรือนแพนะท่านต้องส่งเด็กมาเรียนนะเสร็จแล้วพอทุกผู้ปกครองเขาตกลงแล้วตกลงสร้างเรือนแพ1 หลังด้วยเมื่อก่อนเนี่ยมีจริงๆมาเนี่ยประมาณ30 กว่าคนแต่เรียนจริงๆเนี่ยทุกวันเนี่ยไม่ครบ32สาเหตุเกิดจากน้ำขึ้นน้ำลงฤดูของการหาปลาเขาก็จะเอาแพลากแพไปที่อื่นซึ่งมันไกลจากเรือนแพซึ่งตั้งอยู่ที่เดิมก็ไม่สามารถที่จะมาส่งเด็กได้30 กว่าปีเนี่ยกระทรวงเนี่ยเคยคิดที่จะพัฒนาเก็บตกทรัพยากรบุคคลหรือว่าเด็กของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อยากจะพูดถึงว่ามุมมองในฐานะที่เป็นครูสายผู้สอนบ้านนอก แล้วเข้าไปเป็นกกศข้างในซึ่งไประดับสูงสุดเนี่ยทำให้เราเห็นว่าคนข้างในกระทรวงเนี่ย
คุณไม่รู้บริบทอะไรในโรงเรียนเลย วางกฎวางเกณฑ์เหล่านี้ขีดเส้น เหมือนตัดเสื้อตัวเดียวนี่แหละครับไซส์เดียวกันเนี่ยคนนึงผอมคนนึงอ้วนแต่คุณก็จะให้ใส่ไซส์นี้มันจึงเห็นว่าโรงเรียนนี้มี7 คนอ่ะถ้า7 คนนี้จะโดนยุบแล้วนะเพราะถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งอยู่ไม่ได้แล้วเล็กมากเลยครับแต่บริบทอย่างนี้ยุบไม่ได้เพราะถ้ายุบเนี่ยเด็ก7 คนจะไม่มีที่เรียนเลยเขาไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนเนี่ยคือปัญหาของชาตินะการศึกษาชาติจึงล้มเหลวถึงวันนี้แต่วันนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้นำนะครับช่วยกันซื้อเสื้อรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกซึ่งเราก็ประสงค์เราชัดเจนก็คือว่ารายได้เราก็จะทำการกุศลให้กับเด็กแล้วก็ครูในพื้นที่ที่พิเศษเสี่ยงภัยทุรกันดารนะครับก็คือพื้นที่อย่างนี้แหละตามใจกรอบวันนี้ไหนๆมาที่นี่แล้วก็เลยตั้งตู้บริจาคไว้แล้วพี่ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้นำนะครับร่วมกันนะครับโอ้ปรบมือหน่อยครับพี่ครับโอ้ขอบพระคุณไปอย่างสูงสำหรับท่านผู้นำองค์กรครูการที่ทีมงานครูสร้างคนของเราได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของเด็กๆแล้วก็คุณครูที่นี่แม้คุณครูจะไม่อยู่เพราะว่าป่วยแล้วก็ไม่สบายเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้วันนี้เราได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้ถึงการทำหน้าที่ของครูซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อตัวเด็กก็คือน้องบาสวันนี้เราเรียกน้องบาสมาเป็นผอ.โรงเรียนเพราะทำหน้าที่รับผิดชอบห้องเรียนซึ่งเสมือนโรงเรียนเนี่ยทั้งหมดแทนคุณครูแล้วก็พาโรงแล้วก็ทำหน้าที่ครบทุกอย่างเช้าขึ้นมาเราก็ต้องทำหน้าที่ตามน้องบาสเนื่องจากเราเห็นแล้วว่าวิถีชีวิตและการดำรงอยู่บนแพนั้นทุกคนต้องช่วยเหลือกัน